ลุกตำนานโตโย่ฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะมีการโชว์คัฟเวอร์โตโน่พาคินค่ะโอ้โหคนดูเนี่ยชอบมากเฮกันสนั่นเลยนะคะต้องบอกว่าสำหรับคนคนนี้ค่ะต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าเขาเนี่ยสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่นใช่ไหมคะเขาได้เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นพี่โตโย่คัฟเวอร์โตโน่พาคินค่ะทั้งท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็บุคลิกในการโชว์การให้สัมภาษณ์แฟนๆเนี่ยบอกคำเดียวว่าเหมือนมากๆคัฟเวอร์ใครก็เหมือนคนนั้นนะคะซึ่งพอโตโน่เนี่ยมีคลิปกระโดดน้ำโตโน่กระโดดน้ำปุ๊บหลายคนก็ยุบอกเอาสิเอาอีกสิคัฟเวอร์กระโดดน้ำไปดูหน่อยสิโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยฮือฮามากๆเหมือนกันนะคะล่าสุดค่ะแจ๊สชวนชื่นเนี่ยก็มีการปลุกตำนานโตโย่อีกครั้งนึงให้ฟื้นกลับคืนมาโดยใน Facebook โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทราค่ะเขาออกมาเปิดเผยคลิปโชว์ที่แจ๊สเนี่ยเขาโคเวอร์เป็นโตโน่ตามคำเรียกร้องของแฟนๆโดยมีการโชว์ทีเด็ดอย่างเป๊ะในเพลงจิจ๊ะนะคะพร้อมกับท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็เปิดใจตอนท้ายถึงคนดูนะคะบอกว่าเนี่ยคุณฟังผมนะหลังจากคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บคุณเปิดโทรศัพท์นะไปดูโตโน่ไม่ต้องมาดูผมเหนื่อยทำเอาแฟนๆที่ได้ยินแบบนี้ค่ะโอ้โหกรี๊ดกราดชอบใจกันใหญ่เลยจะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้กันค่ะคุณเปิดโทรศัพท์นะไปดูไอ้โตโน่ไม่ต้องมาดูผมเหนื่อยอะไรฮะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมขาท่าสตาร์ทมาเต็มเลยในคลิปดังกล่าวนะคะนอกจากคนดูที่จะเข้ามาร่วมฮากับโชว์นี้ของแจ๊สแล้วค่ะหลายคนดันไปหลุดโฟกัสคุณผู้ชมขาเพราะว่าเป้ากางเกงหรือว่าซิปกางเกงของแจ๊สเนี่ยมันเลื่อนลงจนแย่งซีนหลายคนเนี่ยอยู่ระดับสายตาแจ๊สคืออยู่บนเวทีคนดูอยู่ข้างล่างมันก็มองเห็นระดับสายตาใช่ไหมคะหลายคนอ่ะเข้ามาคอมเมนต์กันรัวเลยนะคะบอกว่ารูดซิปก่อนทำไมไม่รูดซิปแล้วพ่อก่อนที่ทำเพจเจ้าของร้านค่ะเขาจะออกมาเผยอีกหนึ่งคลิปที่เรียกได้ว่าฮาไปอีกหนึ่งขั้นเพราะว่าถึงไม่มีเพลงแจ๊สเนี่ยเขาก็โชว์สเต็ปเป็นโตโน่อย่างเป๊ะเหมือนกันแต่ในคลิปนี้ดูเหมือนว่าผู้ชมในร้านเองก็สังเกตสิ่งผิดปกติแล้วนะคะหลายคนตะโกนขึ้นไปบนเวทีด้วยความหวังดีทักวันนี้ซิปไม่ได้รูดแล้วทางแจ๊สค่ะเขาได้ยินแบบนั้นปุ๊บเขาก็เลยประกาศกลางเวทีบอกว่าซิปมันแตกคุณผู้ชมคะแล้วก็มีการโชว์ต่ออย่างมีสปิริตค่ะโอ้โหเรียกได้ว่า The Show Must Go On มากๆโอ้โหเรียกได้ว่าจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคนนี้เขาตลกที่แบบตลกแบบยังไงอ่ะตลกจริงๆอ่ะตลกเนื้อแท้คุณผู้ชมคะเรียนแบบเป็นใครก็เหมือนทุกคนเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองค่ะผมสิ่งมัน